สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนการใช้งาน Decal Machine นะครับตัว Add-on Decal Machine ของ Blender จะเป็น Add-on สำหรับการตกแต่งรายละเอียดปลีกย่อยนะครับยกตัวอย่างโมเดลตัวนี้ที่ผมทำขึ้นมานะครับจะเห็นได้ว่าดีเทลทั้งหมดผมใช้เป็น Decal นะครับก็คือ คล้ายๆกับการที่เราติด decal ของบนโมเดลกันพลาอะไรพวกนี้นะครับซึ่งถ้าเราจะมาปั้นเองหรือว่าทำการเจาะรูแบบนี้เองอะมันจะเกิดปัญหาอย่างเช่นผมต้องมาเพิ่ม geometry ขึ้นมาตรงนี้ซึ่งจะใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ แล้วก็ลองจินตนาการดูนะครับถ้าผมต้องมานั่งทำดีเทลทั้งหมดเนี่ยแค่โมเดลง่ายๆตัวนี้นะครับอาจจะกินเวลาเป็นวันนะครับฉะนั้นการใช้ Decal ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มรายละเอียดและผมต้องเน้นย้ำเลยว่าต้องเป็น Decal Machine เท่านั้นนะครับเนื่องจาก Decal ของแอดออนอื่นๆที่ผมเคยใช้มาจะมีฟังก์ชันที่ไม่ค่อยสะดวกมากเท่ากับของ Decal Machine นะครับแล้วก็การสร้างเอฟเฟกต์ Parallax ของ Decal Machine ก็ดีกว่าแอดออนตัวอื่นๆนะครับอันดับแรกเราต้องติดตั้ง Decal Machine ลงไปก่อนซึ่งทุกคนสามารถดูตามคู่มือได้นะครับเพราะว่าคู่มือจะบอกรายละเอียดเยอะกว่านะครับแล้วก็เวลาเราลงเสร็จแล้วเราต้องมาที่ตัว Access นะครับแล้วเราก็ทำการเพิ่มโดยปกติแล้วตัว Decal Machine เนี่ยจะแนะนำให้เรา move ตัว Access เนี่ยลงไปใน Drive ที่ไม่ใช่ Drive C หรือว่าเป็น Drive ที่เก็บข้อมูลนะครับเพื่อเวลา Drive C เนี่ยเราพังหรือ Windows พังก็จะมีข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่หายไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น Decal ที่ผมใช้อยู่ซึ่งมันก็จะมีเป็นของฟรีนะครับที่ผมไปโหลดมานะครับแต่ว่าทุกคนสามารถไปซื้อ Decal เสียเงินได้นะครับซึ่งก็มันจะมีคุณภาพแล้วก็รายละเอียดที่มากกว่านะครับเมื่อเราลงเสร็จเรียบร้อยให้มาดูที่ตัว Machine นะครับตัว Decal Machine เนี่ยก็จะอยู่ในเมนูรวมนะครับของ Machine นะครับก็จะมีคำสั่งต่างๆซึ่งคีย์ลัดของ Decal Machine คือกด D นะครับแต่เวลาเราจะเพิ่ม Decal เนี่ยเราต้องมาที่ Render Mode นะครับ Render Preview กด D นะครับก็จะมี Decal มาให้เลือกอันนี้ก็จะเป็นตัว Default ของเขานะครับนี่2ตัวเนี้ยคือ Default ของเขาส่วนอื่นเนี่ยผมโหลดมามันก็จะ Stack กันได้เรื่อยๆไม่มีจำกัดนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่า Decal Machine มันมีข้อดีแล้วก็มีข้อจำกัดด้วยซึ่งข้อดีก็คือผมเพิ่ม Material ลงไปก่อนนะครับผมใช้ของ Sanctus เหมือนเดิมตัว Material เราใช้เป็นอันไหนก็ได้ก่อนอื่นอันนี้มันเป็นไฟล์เก่าเดี๋ยวผมลบ Material ออกไปทั้งหมดก่อนนะครับคลีนมันก่อนแล้วกันจะได้ไม่สับสนตัวนี้เป็น Metal
เมื่อเราใส่ Material ลงไปแล้วนะครับเราจะทำการเพิ่มรายละเอียดกด D นะครับเอา Decal Machine ขึ้นมาแล้วก็มาเลือกลายที่เราต้องการนะครับเรากดลงไปผมเลือกเป็นลายเบสิกลายนี้แล้วกันตัว Decal ก็จะขึ้นมาเราสามารถกด Control นะครับเพื่อให้มัน snap กับ Face ได้แล้วเราสามารถจัดเรียงได้นะครับถ้าจัดเรียงแบบนี้จะแม่นยำกว่านะครับซึ่งตัว Decal Machine เนี่ยมันจะไม่มีถ้าผมเข้าใจไม่ผิดจะไม่มี snap ไปกับตัวกริดนะครับแล้วเราก็ทำการขยายหรือย่อเสร็จแล้วกด D อีกครั้งนะครับเราสามารถ adjust ก็คือ adjust ตัวนี้ได้นะครับ rotation นะครับหรือว่าเลื่อนเมาส์เนี่ยก็จะขยับขึ้นลงนะครับตามพื้นผิวโดยตัวฟังก์ชันนะครับก็จะมีฟังก์ชันย่อยให้ดูนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างเราก็สามารถลองเล่นได้อันนี้ผมสอนง่ายๆก่อนแล้วเรากดมาที่โปรเจกต์นะครับกดคลิกลงไปเลยตัว Decal เนี่ยเราเปิดไฟล์เฟรมให้มานะครับจะเห็นว่ามันมีการตัดให้เป็นตารางนะครับเพื่อที่จะสามารถแนบไปกับพื้นผิวที่เราทำการโปรเจกต์ลงไปนะครับถ้าเป็นโปรแกรมตัวอื่นที่ผมใช้มามันจะไม่มีการตัดให้อัตโนมัตินะครับบางทีเราต้องตัดเองแล้วก็ใช้ชิงแรปลงไปนะครับอันนี้ก็จะมีการใส่ modifier ลงไปด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือตัว Decal Machine นะครับเราสามารถกด D มาที่ Match คือการปรับ Material ให้เข้ากับนี่ครับเราสามารถปรับการใช้ Material ได้ว่าจะให้เป็นยังไงซึ่งอันเนี้ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งอันนี้เห็นว่าผมใช้ Material เดียวกับของตัวพื้นผิวนะครับแต่ว่าตัว Decal Machine เนี่ยมันไม่สามารถจับลายขึ้นมาได้เพราะลายอันนี้คือ normal นะครับเราต้องเอาพวกลายมาใส่เองซึ่งมันจะมีปัญหากับ Material ของ Sanctus อย่างนี้นะครับเราต้องมาดูว่าต้องก๊อปตัวไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่ตัวมาต่อกับโหนดของตัวนี้นะครับแล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือตรงขอบเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสีได้อย่างนี้นะครับถ้าไม่ใส่ normal map เนี่ยคือสิ่งที่ทำได้ใกล้เคียงที่สุดก็คือการปรับสีให้คล้ายกับตัวพื้นผิวมากที่สุดแล้วเวลาซูมออกมาข้างนอกเนี่ยมันก็จะดูเนียนแล้วนะครับแต่ว่าที่ผมเคยทำมาก็คือต้องเอา normal map เนี่ยที่เหมือนที่ค่าเดียวกับพื้นหลังเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับมันถึงจะแสดงผลได้ดีที่สุดโอเคนอกเหนือจากนี้ตัว Decal Machine นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันมีฟังก์ชัน Parallax ก็คืออย่างนี้เวลาเรามองจากมุมด้านข้างนะครับจะเห็นว่ามันมีมิติมันจะไม่แบนไปเหมือนกับการ Bake Texture นะครับบางที Bake Texture เนี่ยมันจะดูแบนแต่อันนี้เห็นไหมครับมองจากด้านข้างเนี่ยก็เหมือนมีการเจาะช่องลงไปจริงๆผมเพิ่มลงไปอีกผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกันโอเคแล้วก็โปรเจกต์
เราสามารถมันจะมีคำสั่งย่อยนะครับกด alternate ค้างเราสามารถเลื่อนเดี๋ยวผมเอาใหม่กด alternate ค้างนะครับเลื่อนได้ว่าอย่างนี้บางทีเนี่ยมันโปรเจกต์แล้วมันจมลงไปเราสามารถกด alternate ได้หรือก็จะมีคำสั่งอื่นกด control กด shift อะไรอย่างนี้นะครับถ้า shift มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ shrink wrap shrink wrap คืออะไร shrink wrap นี่ก็คือเรายังสามารถเลื่อนมันได้นะครับมันจะเป็นการใส่ modifier shrink wrap ลงไปแต่ว่าถ้าเป็นการโปรเจกต์ธรรมดาเนี่ยคือมันเลื่อนลงไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามันต้องแมทกับ geometry ตัวนี้นะครับเวลาเราเลื่อนไปที่อื่นเนี่ยมันจะไม่สอดคล้องกันนะครับแต่ถ้าเราอยากจะให้มันเลื่อนได้อีกเนี่ยเราก็ใช้เป็น shrink wrap กด shift แล้วก็คลิกลงไป shrink wrap แต่ถ้าไม่อยากให้มันเลื่อนก็กดลงไปได้เลยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราแมทช์ได้ตัวนี้เนี่ย match materials นะครับจะมี subset กับ material ก็คืออันนี้ก็คือ subset อันนี้ก็คือตัวนี้นะครับ material ก็คือเป็นขอบเรามาดูนะครับ subset base นะครับอันนี้เราลองปรับดูเห็นไหมฮะ subset base อันนี้คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ decal machine ที่ add-on decal ตัวอื่นไม่สามารถทำได้หรืออาจจะมีแต่ผมไม่เคยใช้นะครับผมใช้แค่ตัวนี้เป็นหลักมันหมายความว่าเวลาเราสร้าง decal ขึ้นมานะครับตัวเนี้ยก็คือจริงๆแล้วมันมี geometry หมายถึงว่ามันมีน็อตเป็นโมเดลน็อตเลยแล้วเราก็เอามาแปลงใน add-on ตัวนี้นะครับให้เป็นกลายเป็น decal แล้ว decal เนี่ยก็จะกำหนดได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็น subset เป็น base อย่างนี้นะครับmaterial อย่างนี้เราก็ปรับได้อันนี้เราปรับสีก็ปรับได้นะครับเรามาดูข้อจำกัดตัวหนึ่งนะครับเวลาเราใส่ decal ลงไปแล้วเนี่ยเราสามารถ mirror decal ได้นะครับแต่ดูดีๆนะครับเวลาเรา mirror แล้วเนี่ยสังเกตทางด้านซ้ายนะครับมันจะแสดงผลไม่ถูกต้องนะครับนี่ดูทางด้านขวานะครับด้านขวามันจะไม่มีการเลื่อนไปตามมุมมองของparallax นะครับเห็นไหม parallax จะแสดงผลได้ถูกต้องซึ่งถ้าเราไม่ได้ซีเรียสมากก็คือเราสามารถ mirror ได้เลยหรือว่าถ้าเราซีเรียสอันนี้ใช้คำสั่ง get backup ก็คือมันจะเอา copy ตัวนี้ขึ้นมาอีกอันนะครับขึ้นมาอีกอันแล้วเราก็เลื่อนไปนะครับแล้วก็โปรเจกต์เรามาดูนี่จะแสดงผลได้ถูกต้องแล้วนะครับการแสดงผลได้ถูกต้องหมายความว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่เลื่อนไปตามมุมมองมันจะอยู่กับที่นะครับนี่คือวิธีในการใช้ decal พยายามดูงานว่าถ้างานเราเน้นความละเอียดเน้นความถูกต้องเนี่ยเราจะไม่มิลเลอร์ตัว decal นะครับเรามาดูถัดไป decal มีอะไรให้เล่นอีกตัว decal นอกเหนือจากเป็นเล่นกับ Material ได้แล้วเนี่ยมันยังสามารถมาดูนะครับไอตัวเนี้ยมันคือ Emission นะครับ Emission เราสามารถปรับได้แต่ว่าตัวนี้รู้สึก Emission จะเป็นเบรกมาแล้วซึ่งตัวสีอาจจะต้องต่อโหนดเพิ่ม
ซึ่งมันหมายความว่าเราสามารถเล่นได้ทั้งตัว Material ของตัวขอบแล้วก็ Subset แล้วก็ Emission นะครับอันนี้เป็นข้อดีของ Decal Machine นะครับอันดับต่อมานอกเหนือจากเราแปะ Decal เป็นชิ้นๆแล้วเราสามารถตกแต่งตัวขอบนี้ได้ซึ่งเขาจะเรียกว่า Trim Sheet นะครับเราจะใช้ตัว Trim Sheet ก็คือตัวนี้นะครับเวลาเราเลือกเป็นสังเกตดีนะครับเวลาเราเข้ามาใน Edit Mode เราเลือกอันไหนที่เป็น Asset ตัวไหนที่เป็น Trim Sheet มันจะขึ้นมาครับตัวอื่นจะไม่ขึ้นอันนี้คือ Trim Sheet Default นะครับสำหรับตัวนี้ถ้าเป็นของ Default บางครั้งผมต้องเพิ่ม Material ตัวใหม่แล้วก็ Assign ลงไปนะครับหลังจากนั้นมาที่ Trim Sheet นะครับเราเลือกอันไหนก็ได้เราเลือกเป็นอันนี้ถ้าผมไม่สร้างก่อนจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับโอเคผมเพิ่มมาเลยเห็นไหมครับมันจะทุกเฟสเนี่ยมันจะถูกรวมเข้าไปเลยหมายความว่ามันจะแทนที่ Material ทั้งหมดเราก็ต้องเพิ่มแล้วก็ Assign เป็น Material อีกชิ้นหนึ่งนะครับเราก็เพิ่มลงไปพอเพิ่มลงไปแล้วตัวนี้เราสามารถมาดูคำสั่งนะครับสามารถ adjust ได้นะครับเปลี่ยนลายก็ได้หรือว่า fit เนี่ยจะให้มันเป็นในโหมดแบบไหนนะครับแต่ปกติก็ใช้เป็นออโต้นะครับเดี๋ยวผมเลือกเป็น Material ตัวนี้ตัว Material เราไม่สามารถเวลาใน Edit Mode จะไม่มี Matching นะครับ Matching ให้เรามาที่นี่ได้เลยตรงนี้ Color เราปรับเป็น Metallic นะครับตัว Color เราก็พยายามปรับให้มันได้ใกล้เคียงเราก็จะได้เป็น Trim Sheet นะครับผมทำให้ดูอีกตัวนี้อยากจะเพิ่มลายลงไปกด D นะครับอันนี้จะเป็น Trim Sheet ที่ผมโหลดมานะครับแล้วก็เราสามารถกดได้เลยตัวนี้ที่มันกดได้เลยเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่อะไรนะครับอันนี้ผมเนี่ยสังเกตนะครับผมยังไม่ได้เพิ่มตัว Material แยกขึ้นมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง Assign ตัวนี้เนี่ยผมสามารถกดใช้ได้เลยแล้วมันก็จะเพิ่มมาให้ออโต้นะครับมันอาจจะเป็นคำสั่งตอนสร้างตัว Trim Sheet นะครับนี่ก็คือเป็นการเพิ่มรายละเอียดแบบรวดเร็วนะครับซึ่งตัว Trim Sheet นอกเหนือจากมันจะใช้เป็นวงกลมได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้ขอให้มันได้ลูปนะครับเลือกให้มันได้ลูปเรากดเห็นไหมฮะอันนี้คือเพิ่มรายละเอียดมันก็เหมือนกับเรากาง UV ก็คือมันเหมือนมันกาง UV เลยนะครับเรามาดูที่ UV Editor เห็นไหมครับนี่มันจะมีตัว Trim Sheet เนี่ยมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูมันจะเป็นแผ่นอย่างนี้ก็คือ Trim Sheet นะครับเนี่ยเวลาเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้คือตัวที่ผมกางเวลามันกางเนี่ยมันก็ทำให้ออโต้ได้เลยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งจัดเรียงเองนะครับถ้าเราใช้แอดออนนะครับจะเพิ่มตรงนี้ก็ได้แต่ให้จำไว้ว่าเราต้องให้มันเป็นรูปนี่
แต่ถ้าเรา Mirror ไว้อันนี้มันก็ออโตนะครับอันนี้ผมเป็นตอนที่ผมทำโมเดลเนี้ยผมเจอปัญหานิดหนึ่งผมขอลองดูก่อนอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยเห็นไหมครับบางครั้งเดี๋ยวเราโปรเจกต์ลงไปแล้วมันจมนะครับบางทีมันจมเรามาที่ตัว Display นะครับตัว Strength เนี่ยเราลองปรับได้อย่างนี้เราสามารถปรับ Direction นะครับมาที่ Global Direction ตัว x อันก็คือนี่คือแกน x นะครับหรือเราสามารถมาปรับค่า Strength ได้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันบางครั้งมันจมเรามาดูตัวนี้แล้วเราลองเล่นดูนะครับนี่ที่อันนี้คือปัญหาที่ผมเจอโอเคนอกเหนือจากนี้ตัว Decal Machine เนี่ยมันสามารถเบคเป็น texture เป็นแผ่นเดียวได้นะครับแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยผมคงต้องเก็บไว้สอนในภายหลังแล้วก็รวมไปถึงการสร้าง decal ขึ้นมาเองนะครับเช่นผมเนี่ยอยากจะสร้าง decal เป็นน็อตขึ้นมาอย่างเงี้ยผมก็จะโมเดลน็อตขึ้นมาแล้วก็มาที่ decal machine นะครับตัวนี้เดี๋ยวขอดูนะครับเนี่ยมันจะมีเขียน decal นะครับถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นเขาก็จะเอาเป็นเรียกอีกไฟล์หนึ่งขึ้นมาแล้วก็เราก็จะทำการสร้าง decal ในส่วนนั้นนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นพวกรายละเอียดอื่นๆของ Decal Machine นะครับโอเคสำหรับไกด์แบบสั้นๆของ Decal Machine ในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ